ในขณะที่ทางด้านมานูเอลวาวนะครับซึ่งคนนี้เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสนั้นออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าตัวเขาสนับสนุนกรณีที่ทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของไม่ตัดประเด็นเกี่ยวกับการส่งทหารเนี่ยไปร่วมรบในประเทศยูเครนนะครับโดยเอ็มมานูเอลวาวนั้นเนี่ยบอกนะครับว่าชะตากรรมของชาวฝรั่งเศสและคนอื่นๆของยุโรปนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับความเป็นศัตรูระหว่างรัสเซียและยูเครนนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องดำเนินการอย่างแน่วแน่มากกว่านี้ในการสนับสนุนยูเครนหนึ่งในนั้นรวมถึงการช่วยเหลือด้านการทหารเขาไม่อาจยอมรับสมมุติฐานว่าทางด้านฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยเอาชนะยูเครนได้หรือว่าเป็นชัยชนะของวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งบอกว่าจะเป็นตัวแทนของจุดจบของประชาธิปไตยในยูเครนและเป็นตัวแทนของความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์การทหารการเมืองและความดีงามของยุโรปนะครับซึ่งเอ็มมานูเอลวาวบอกว่าการจะเอาชนะรัสเซียนั้นเป็นสิ่งจำเป็นและสิ่งเหล่านี้เราต้องดำเนินการอย่างเข้มแข็งรวดเร็วยิ่งขึ้นและไม่ขัดขวางไปทุกๆเรื่องเขาดูเนี่ยครับก็คือพูดถึงในกรณีที่ทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงนั้นเนี่ยบอกว่าจะไม่ตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารนาโต้ไปช่วยยูเครนรบแม้ว่าก่อนหน้านี้หลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์เยอรมนีสหรัฐอเมริกาอิตาลีรวมถึงอังกฤษและก็สมาชิกชาติอื่นๆในนาโต้นั้นก็ออกมาปฏิเสธแนวคิดของเอ็มมานูเอลมาครงนะครับรวมถึงเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้นั้นก็บอกว่าไม่เคยคุยเรื่องนี้กันนอกจากชาติที่เคยเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียตเพียง2 ชาติเท่านั้นที่ให้การสนับสนุนเอ็มมานูเอลมาครงในการส่งทหารไปร่วมรบกับยูเครนนั่นก็คือเอสโตเนียและก็ลิทัวเนียนะครับที่มีการสนับสนุนแนวคิดแบบนี้นะครับแต่ว่านี่แหละครับอดีตนายกของฝรั่งเศสนั้นก็สนับสนุนเช่นเดียวกันว่ามันต้องทำและต้องทำให้เร็วด้วยครับยังอยู่กันที่ฝรั่งเศสนะคะเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการรายงานว่ามีการพบตุลเลือดตามพื้นที่รถไฟใต้ดินรถไฟความเร็วสูงนะคะแล้วก็ท่าอากาศยานนานาชาติชาร์ลส์เดอโกที่กรุงปารีสตอนนั้นเองเนี่ยรัฐบาลต้องมีการสั่งให้มีการปิดโรงเรียนหลายแห่งรวมไปถึงเรื่องของการจัดการประชุมฉุกเฉินอยู่หลายครั้งแล้วก็ประชาชนชาวฝรั่งเศสเกิดความตื่นตระหนกเกี่ยวกับเรื่องของการระบาดของตัวเลือดในประเทศนะคะโดยมีข้อมูลระบุว่าตัวเลือดตัวนี้เนี่ยมาจากการลี้ภัยของชาวยูเครนแล้วก็ทำให้มีการระบาดตัวเลือดในประเทศของฝรั่งเศสแต่ว่าข้อมูลล่าสุดนะคะจากรัฐมนตรีว่าการกิจการยุโรปของฝรั่งเศสอย่างชองโนเอเบโรมีคำพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นข้อมูลเท็จที่ทางการรัสเซียเนี่ยมีการปล่อยข้อมูลนี้มาเพราะว่าจากการตรวจสอบของวิจินัมหน่วยงานตรวจสอบการเผยแพร่ข้อมูลทางดิจิทัลระบุว่าทางหน่วยงานเนี่ยสามารถระบุเครือข่ายเว็บไซต์ว่ามีต้นกำเนิดในรัสเซียหลาย10เว็บไซต์และเขาก็มองว่ามันเป็นการทำลายความมั่นคงทางความคิดเห็นของประชาชนในฝรั่งเศสรวมไปถึงยุโรปด้วยนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่รัฐมนตรีของฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันเป็นข้อมูลออนไลน์ที่มาจากรัสเซียซึ่งไม่ถูกต้องค่ะครับทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของราคาพลังงานกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางด้านรัสเซียได้ประกาศนะครับในการที่จะระงับการส่งออกน้ำมันเบนซินเนี่ยเป็นอย่างน้อย6 เดือนด้วยกันเพราะบอกว่าต้องการสร้างเสถียรภาพเนี่ยครับให้กับราคาพลังงานในประเทศนะครับแต่ว่าเวลานี้คุณผู้ชมครับอาจจะมีการกระทบต่อเรื่องของราคาพลังงานไปทั้งโลกอีกครั้งหนึ่งเมื่อทางด้านกลุ่มโอเปกนั้นเห็นพ้องต้องกันนะครับที่จะขยายกรอบเวลาลดกำลังการผลิตนะครับเราสมาชิกของโอเปกที่นำโดยซาอุดีอาระเบียและรัสเซียนั้นเห็นพ้องต้องกันในการประชุมเนี่ยครับเมื่อวันที่3 มีนาคม 2567นะครับขยายกรอบเวลาลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจเนี่ย2,200,000 บาร์เรลต่อวันเข้าสู่ไตรมาสที่2ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยครับเขาบอกว่าซาอุดีอาระเบียผู้นำโดยพฤตินัยของกลุ่มโอเปกนั้นบอกว่าจะขยายกรอบเวลาลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจ1 ล้านบาร์เรลต่อวันไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนส่งผลให้กำลังการผลิตของพวกเขาจะอยู่ราวๆ9 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับส่วนรัสเซียนั้นซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มที่เรียกกันว่าโอเปกพลัสก็จะปรับลดกำลังการผลิตและการส่งออกเพิ่มเติมอีก 471,000 บาร์เรลต่อวันในไตรมาสที่2ที่ผ่านมานั้นราคาน้ำมันในปี2024หรือว่าปี2567ได้รับแรงหนุนจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆอยู่ก่อนแล้วในนั้นรวมถึงกรณีกลุ่มฮูตีโจมตีเรือต่างๆในพื้นที่ทะเลแดงแม้จะฉุดรั้งความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ว่าความเคลื่อนไหวของโอเปกพลัสในครั้งนี้ซึ่งเป็นไปตามที่คาดหมายไว้นั่นก็คือจะช่วยดันราคาน้ำมันให้ดีดตัวเพิ่มสูงขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการปรับลดเนี่ยที่เขามีการพูดคุยกันจะมีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งเขาบอกว่าการต่ออายุครั้งนี้เนี่ยสำหรับไตรมาสที่2นั้นอิรักก็จะมีการปรับลดการผลิตเพิ่มเติมแตะระดับ 220,000 บาร์เรลต่อวันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นั้นจะปรับลดการผลิตเนี่ยครับเท่าเดิมก็คือ 163,000 บาร์เรลต่อวันเช่นเดียวกับคูเวตที่ปรับลดลงการผลิตเนี่ยจากตามเดิม 135,000 บาร์เรลต่อวันขณะที่แอลจีเรีย
บอกว่าจะมีการปรับลดกำลังการผลิตนั้น 51,000 บาร์เรลต่อวันโอมานอีก 42,000 บาร์เรลต่อวันและคาซัคสถานจะปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจ 82,000 บาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งโอเปกพลัสดำเนินการปรับลดกำลังการผลิตมาแล้วหลายรอบนับตั้งแต่ช่วงปี 2565 เพื่อสนับสนุนการตลาดท่ามกลางกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจากสหรัฐและบรรดาผู้ผลิตนอกสมาชิกโอเปกเช่นเดียวกับความกังวลทางอุปสงค์เนื่องจากชาติเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทั้งหลายต้องดิ้นรนกับอัตราดอกเบี้ยระดับสูงนั่นเองนะครับซึ่งแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันโดยรวมนี้ที่เกิดขึ้นนั้นโอเปกคาดว่าจะเป็นอีกปีที่อุปสงค์จะเติบโตค่อนข้างแข็งแกร่งราว 2.25 ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งนำโดยเอเชียส่วนทบวงพลังงานสากลคาดหมายว่าการเติบโตทางอุปสงค์จะอ่อนแอกว่านั้นมากขึ้นนะครับเติบโตเพียงแค่ 1.22 ล้านบาร์เรลต่อวันเท่านั้นครับจากสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะรวมไปถึงเรื่องของ OPEC Plus เนี่ยไปที่อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกันหน่อยเพราะว่าหลังจากที่มีความพยายามของทางสหรัฐอเมริการวมไปถึงกาตาร์แล้วก็อียิปต์นะคะที่ต้องการเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นมีการยุติการหยุดยิงชั่วคราวล่าสุดนี้จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าอิสราเอลยอมรับข้อตกลงในการหยุดยิงชั่วคราวเป็นเวลา6 สัปดาห์ถ้าเกิดว่าทางด้านของกลุ่มฮามาสเองเนี่ยยอมรับข้อกำหนดในการปล่อยตัวประกันที่มีการกำหนดว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะต้องปล่อยตัวประกันที่เป็นคนป่วยคนที่บาดเจ็บคนชราและก็ผู้หญิงรวมไปถึงถ้าเกิดว่ามีการตกลงประเด็นเรื่องนี้ได้ทางการของอิสราเอลนั้นจะสามารถบังคับในเรื่องของการหยุดยิงชั่วคราวได้ทันทีความเคลื่อนไหวนี้นะคะเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เครื่องบินบรรทุกของกองทัพสหรัฐเริ่มส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทางอากาศไปยังฉนวนกาซาแล้วก็ในการช่วยเหลือครั้งนี้มีมื้อที่เป็นอาหารในสำหรับชาวมุสลิมจำนวน 38,000 มื้อเพื่อบรรเทาความหิวโหยแก่พลเมืองที่รับผลกระทบจากความขัดแย้งด้วยค่ะครับในขณะที่กรณีที่มีการดำเนินการรายงานข่าวกันไปนะครับว่าอิสราเอลนั้นได้มีการกราดยิงเข้าไปใส่ผู้คนที่กำลังยืนรอรับการช่วยเหลือเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดนั้นพลเรือโทแดเนียลฮาการีโฆษกของกองทัพป้องกันประเทศอิสราเอลหรือว่า IDF ออกแถลงการนะครับว่ากองทัพได้สรุปสถานการณ์ทบทวนเบื้องต้นเกี่ยวกับเหตุการณ์โชคร้ายที่พลเรือนชาวกาซาถูกเหยียบจนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บขณะที่พุ่งปรีไปที่ขบวนรถช่วยเหลือจากการตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันนะครับว่าทางด้านกองทัพอิสราเอลนั้นไม่มีการกราดยิงแต่อย่างใดชาวปาเลสไตน์ส่วนใหญ่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกันตายนะฮะคืออิสราเอลพยายามบอกแบบนั้นในขณะที่เรื่องนี้เนี่ยมันสวนทางกับทางด้านมูอาเซมซาร่านะครับสมาชิกคณะกรรมการเหตุฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขในฉนวนกาซานะครับออกมาวิจารณ์เหตุการณ์ข้างต้นนะครับบอกว่าผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากการสังหารหมู่เพราะเขาส่วนใหญ่นั้นเผชิญกับกระสุนลำกล้องหนักไม่ใช่อาวุธเบาซึ่งกระสุนเหล่านี้มาจากกองทัพอิสราเอลมีผู้ที่บาดเจ็บสาหัสจำนวนมากมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ